Hang out, let's go. SUV Camper Bread and Cooking มโนภาพสำหรับคนเดินทางโปรดกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ สำหรับรถ SUV เมื่อทำการถอดเบาะแถวที่ 2 และเบาะแถวที่ 3 ออกแล้วก็จะมีลักษณะมิติภายในก่อนที่เราจะนำ Camper Bread and Cooking มาจัดวางประมาณนี้ซึ่งในตัวอย่างนี้เราได้ใช้ตัวอย่างจากภายในของรถยนต์ SUV Mitsubishi Pajero Gen 2 มาเป็นโครงสร้างสำหรับการออกแบบ SUV Camper Bread and Cooking ในแบบนี้ออกแบบขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์หลักสำหรับการนอนในรถและการประกอบอาหารกันได้ที่ด้านท้ายรถรวมทั้งยังสามารถที่จะวางสัมภาระขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักมากอย่างเช่นตู้แช่ติดรถยนต์ได้อีกด้วย SUV Camper Bread and Cooking ชุดนี้พัฒนาการออกแบบเพิ่มเติมขึ้นมาจากมโนภาพสำหรับคนเดินทางเรื่องแคร่นอนในรถ SUV ซึ่งท่านสามารถที่จะรับชมคลิปนี้ได้โดยกดเข้าที่ลิงก์ด้านบนขวามือในขณะนี้ SUV Camper Bread and Cooking นี้ออกแบบโครงสร้างหลักแยกเป็น Camper Box จำนวน 3 ชุดนำมาประกอบกัน Camper Box ชุดที่ 1Camper Box ชุดที่ 1 จัดวางแทนที่ในตำแหน่งของเบาะเดิมแถวที่ 2 สามารถพับแผงไม้ด้านบนลงมาเป็นพื้นเตียงได้ขาเตียงสามารถที่จะหมุนปรับระดับได้เพื่อการปรับระนาบของพื้นเตียงCamper Box ชุดที่ 1 ด้านใต้จะเป็นกล่องเก็บของที่มีบานเปิดด้านบนเป็นพื้นเตียงและทางด้านข้างของกล่องเก็บของจะมีช่องสำหรับล้วงหยิบของได้ในเวลาที่ด้านบนทำเป็นที่นอนแล้ว Camper Box ชุดที่ 2สำหรับ Camper Box ชุดที่ 2 นี้จะเป็นตู้สำหรับใช้ในการประกอบอาหารสามารถดึงลิ้นชักออกมาเป็นส่วนขยายที่ใช้ในการทำอาหารได้แผงไม้ด้านบนของตู้ชุดที่ 2 นี้เมื่อเปิดพับออกมาก็จะวางพาดกับตู้ชุดที่ 3 สำหรับใช้เป็นพื้นเตียงCamper Box ชุดที่ 3 ในส่วนของ Camper Box ชุดที่ 3 นี้สำหรับใช้เป็นที่วางสัมภาระขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักมากอย่างเช่นตู้แช่ติดรถยนต์เมื่อนำสัมภาระลงแล้วทำการพับแผงไม้ด้านบนของตู้ชุดที่ 2 ลงมาวางทับบน Camper Box ชุดที่ 3 ในส่วนนี้ก็จะกลายเป็นพื้นเตียงสำหรับการนอนแผงข้างและชั้นวางของสำหรับแผงข้างทั้ง2ชุดนี้โดยหลักจะใช้สำหรับการยึดแคมเปอร์บ็อกซ์ทั้ง3ชุดให้รวมเป็นชุดเดียวกันแล้วก็ทำการเพิ่มชั้นวางของด้านบนขึ้นมาเพื่อให้มีพื้นที่ใช้สอยในการวางของได้อีกด้วย
การเก็บเบาะนอนในเวลาเดินทางแบบแรกวางซ้อนกันทั้ง 4 ชิ้นแบบที่ 2 วางในลักษณะนี้สามารถใช้นั่งได้อีก 2 ท่านขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมโปรดอย่าลืมกดติดตามกดชอบกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ